วิธีที่จะซับน้ำออกจากหัวหอมนะคะป้าป้อมจะใช้แป้งสาลีอันที่จริงแล้วอ่ะแป้งสาลีก็ได้แป้งข้าวเจ้าก็ได้ค่ะเพราะเราไม่ได้ต้องการว่าจะกรอบหรืออะไรแต่เราต้องการให้แป้งเหล่านี้มาช่วยซับน้ำจากหัวหอมค่ะอย่าลืมนะคะหัวหอมมีน้ำเยอะนะคะ